เคยสงสัยกันไหมครับว่าโรงแรมระดับ 5-6 ดาวทั่วโลกเนี่ยเขาใช้สวิตช์ไฟระบบสมาร์ทโฮมของแบรนด์อะไรกันผมหาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมแล้วนะฮะสำหรับ EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมทำความรู้จักกับหนึ่งในไอคอนิกแบรนด์ที่เป็นด้านของสวิตช์ไฟและระบบสมาร์ทโฮมที่มีดีไซน์มินิมอลถูกจริตกับผู้ที่หลงไหลในความสวยงามและก็ความพรีเมียมของ Material ระดับ Global Standard ที่มีการผลิตนะครับโรงงานแล้วก็นำเข้ามาจากประเทศเยอรมันจะมีความน่าสนใจดีเทลอะไรมากมายขนาดไหนมาติดตามพร้อมกันนะครับกับรายการ Adam Walkthrough ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วครับก็ขอแนะนำคุณพราวนั่นเองนะครับก็ช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับได้ค่ะก็สวัสดีค่ะก็พราวนะคะก็เป็น Business Development Manager ของบริษัทจุงประเทศไทยนะคะครับผมขอเริ่มที่คำถามแรกนะครับคุณพราวว่าแบรนด์นี้มันอ่านว่ายังไงว่าจุงหรือยุงฮะอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะก็จริงๆมันอ่านว่ายุงนะคะจริงๆมาจากชื่อของเจ้าของเราเลยชื่อมิสเตอร์ยุงนะคะก็อันนี้ตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่4แล้วก็ยังเป็นโอเนอร์มิสเตอร์ยุงอยู่นะคะครับอ๋อสรุปว่าอ่านว่ายุงใช่ยุงค่ะใช่เราเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี1912นะคะก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างยาวนานซึ่งคอนเซปต์เราคือ made in เยอรมันนะคะใช่ค่ะก็สวิตช์เราทุกชิ้นจะ made in เยอรมันซึ่งเราก็ค่อนข้างใส่ใจเรื่องคุณภาพเป็นหลักอยู่แล้วใช่อันนี้ก็อาจจะต้องขอเท้าความนิดนึงนะฮะว่าทำไมเราถึงมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็คือผมได้ไปพักโรงแรมที่ยุโรปอะไรอย่างนี้แล้วก็ผมก็สงสัยว่านี่มันคืออะไรผมไม่รู้มันคืออะไรมันเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆที่แปะบนผนังน่ะซึ่งผมก็เลยสอบถามกับทางโรงแรมนะว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ยี่ห้ออะไรซึ่งก็ได้คำตอบว่าอ๋อนี่คือมันเป็นสวิตช์ไฟซึ่งมันมีระบบออโตเมชันอะไรสมาร์ทโฮมด้วยอันนี้มันดูพรีเมียมมากๆแมทเทอเรียลแบบดูแพงดีมากๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้ว่านี่คือแบรนด์ยุงนั่นเองพอกลับมาที่ไทยเนี่ยก็เลยลองซอร์ซิ่งหาดูว่าเฮ้ยจะมีขายที่ไทยไหมซึ่งพอดีประจวบเหมาะว่าทางยุงเนี่ยก็มีที่ไทยแลนด์ด้วยประมาณนี้ก็เลยเอามาใช้ที่บ้านตัวเองด้วยประมาณนี้ครับคำถามต่อมานะครับก็คืออยากจะถามคุณพาว่าอันนี้สินค้าของในภายใต้แบรนด์ยุงเนี่ยมันมีประเภทมีอะไรบ้างครับก็สินค้าเราหลักๆเลยนะคะจะเป็นสวิตช์ไฟเพราะเราเริ่มต้นมาจากสวิตช์ไฟแล้วก็เราก็มีทั้งปลั๊กไฟด้วยของทั่วโลกเลยที่มีซัพพอร์ตทั่วโลกเลยปลั๊กไฟ USB ต่างๆที่ทางนี้ทางอดัมจะได้นำไปใช้ค่อนข้างหลายโครงการอยู่นะคะแล้วก็เห็นว่าเป็นการคอลแลบกันที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเนื่องจากสวิตช์ไฟเนี่ยมันก็อาจจะดูธรรมดาเกินไปพอเทคโนโลยีมันเริ่มเข้ามาเนี่ยเราก็ได้นำเอาเทคโนโลยีเข้ามาปลั๊กอินกับสวิตช์ไฟเพื่อที่จะให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายขึ้นเพราะเมื่อก่อนเราจะต้องเดินเข้าไปเปิดปิดสวิตช์ธรรมดาทั่วไปที่ทุกคนคุ้นชินกันอยู่แล้วแต่เข้ามาเนี่ยเราเริ่มมีเทคโนโลยีเข้ามาเช่น Home Automation นะคะที่ได้นำเข้ามาด้วยใช่ค่ะก็เรียกว่า innovation มาเต็มและอย่างที่บอกนะฮะเราผลิตในเยอรมันเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของความแข็งแรงทนทานอะไรพวกนี้อันนี้คือไม่ต้องห่วงนะเป็นแบรนด์เยอรมันอยู่แล้วเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมก็กังวลน่ะเพนพอยต์ของผมเองคือผมก็เคยทำบ้านที่แบบว่ามีระบบสมาร์ทโฮมซึ่งในก่อนหน้านั้นมันอาจถ้าเกิดมันเป็นอย่างซิปบีอะไรพวกนี้ที่เป็นแบรนด์จีนอะไรพวกนี้มันอาจจะมีความวุ่นวายและไม่ค่อยเสถียรซึ่งทางนี้ก็คือใช่เราก็จะแก้ปัญหาใช่เราก็เลยเราเห็นแล้วเรื่องเพนพอยต์ของการใช้พวกระบบสมาร์ทโฮมต่างๆในระยะย้อนหลังไป10 ปีแล้วกันก็คือเราเห็นเรื่องเพนพอยต์ว่าในการควบคุมในการคอนเนคชั่นมันมีจุดบกพร่องตรงไหนซึ่งเราก็นำจุดบกพร่องตรงนั้นนะคะมาพัฒนาเป็นสินค้าอันใหม่ที่ชื่อว่ายุงโฮมที่ทางอดัมเนี่ยก็ได้นำไปใช้ในหลายๆโครงการด้วยคำถามต่อไปนะครับก็คืออยากจะถามคุณพาวนะครับว่าทางยุงเนี่ยมีจุดเด่นอะไรไงบ้างครับจุดเด่นหลักๆของเราเลยนะคะแบรนด์เราก็คือ made in เยอรมันซึ่งในเรื่องของคุณภาพเราเนี่ยค่อนข้างจะสูงเกิน over standard อยู่แล้วเพราะในการเทสของเราเนี่ยเราก็เทส over standard ไปอีกแล้วก็ยัง made in เยอรมันอยู่ก็เลยมีความไว้ใจได้ว่าในการใช้งานเนี่ยยาวนานแน่นอนนะคะ
ครับผมก็เรื่องความคงทนเนาะแล้วก็ในอีกมุมหนึ่งในเรื่องของดีไซน์เพราะว่าจะเห็นได้ว่าที่คุณป๊อปได้ลองไปวิสิตในโรงแรมที่ต่างประเทศมาจะเห็นได้ว่าดีไซน์เราเนี่ยไม่มีโลโก้อยู่บนสวิตช์เลยคนก็จะไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรนอกจากจะแกะสวิตช์ออกมาดูข้างในเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับดีไซน์เป็นหลักเลยเพราะว่าเราไม่อยากให้โลโก้หรือว่าคำต่างๆไปอยู่บนสวิตช์แล้วทำให้การดีไซน์เนี่ยมันไม่สวยงามอันนี้ก็จะทำให้มีความเรียบง่ายแล้วก็การใช้งานค่อนข้างสะดวกคือสำหรับในตัวผมเนี่ยผมมองว่าการทำอะไรให้มันดูแบบ simple minimal เนี่ยแต่ทำให้มันดูน่าสนใจนี่ยากมากเลยนะเพราะมันแบบมันไม่มีอะไรเลยนอกจากเฟรมสี่เหลี่ยมที่มันดูแบบเรียบๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันใช้ในเรื่องของผมรู้สึกนะเวลาเราไปสัมผัสได้กดนะกดแล้วรู้สึกเลยว่ามันแพงรู้สึกว่ามันดีอะอะไรเงี้ยแพงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันรู้สึกมันแบบมันพรีเมียมมากๆเลยเงี้ยมันเลยทำให้เราจะใส่ใจเรื่องวัสดุแล้วก็อีกอย่างนึงเลยคือคอนเซปต์ของสวิตช์จุงก็คือ made to touch ใช่เราทำมาเพื่อที่จะให้คนมาสัมผัสเพราะทุกคนจะไม่ค่อยให้ความสำคัญแต่จริงๆเป็นสิ่งที่เราจับทุกวันถ้าเราสังเกตเราจะเป็นสวิตช์เนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องใช้ทุกวันอยู่แหละแต่บางทีเราอาจจะไม่ได้แบบมองข้ามไปนิดนึงว่ามันเป็นสิ่งที่เราเป็นดีเทลเล็กๆในทุกๆวันที่เราต้องใช้เลยนะเพราะเราจะสังเกตได้ว่าจริงๆเรากดสวิตช์เนี่ยวันหนึ่งหลาย10 ครั้งรวมๆกัน 50,000 ครั้งใน10 ปีซึ่งอันเนี้ยสวิตช์เราเทสมาเกิน 50,000 ครั้งโอ้ยอดเลยฮะก็จริงๆแล้วที่ผมเห็นจริงๆอันนึงก็คือผมไปแบบสะดุดตากับสวิตช์ไฟที่มันมีสีหลากหลายมากเลยฮะซึ่งก็คือคอลเลกชันของเลอคาบูซีเอใช่ไหมช่วยอธิบายตรงนี้นิดนึงครับก็คอลเลกชันเลอคาบูซีเอก็ในหลายท่านอาจจะไม่ได้รู้จักคุ้นเคยแต่ว่าในวงการสถาปนิกเนี่ยเป็นสถาปนิกชื่อดังระดับโลกเลยที่ค่อนข้างจะเป็นได้เรียกว่าเป็นตำนานพวกแบบทั้งสถาปัตยกรรมด้วยในเรื่องของอินทีเรียด้วยซึ่งเราก็ได้มีโอกาสไปเรียกว่าคอลแลบในเรื่องของสีที่ทางคุณเลอคาบูซีเอเนี่ยออกแบบสีออกมาในแต่ละปีนั้นๆซึ่งความพิเศษของสีเขาเนี่ยคือแต่ละสีที่เวลาอยู่ในที่เดียวกันค่ะมันสามารถเข้ากันได้อย่างดีเลยโดยที่เรางงว่ามันอยู่ด้วยกันได้แล้วมันสวยงามขึ้นซึ่งเราก็เลยคิดว่ามันเหมาะกับสวิตช์เราเพราะสวิตช์เราเป็นสวิตช์ที่เราเน้นดีไซน์เป็นหลักด้วยเราก็เลยคิดว่าพอสีที่มันมาอยู่ในอินทีเรียดีไซน์ปุ๊บเนี่ยในหลากหลายสีเนี่ยมันจะทำให้เขาดึงดูดแล้วไม่ใช่แค่สวิตช์ไทยธรรมดาแหละเขาสามารถเป็นของตกแต่งบ้านได้ด้วยนะคะในมุมของอินทีเรียก็สำหรับในมุมผมเนี่ยแน่นอนสมมติว่าผมมีธีมสักห้องนึงที่แบบสมมติเป็นเกมรูมอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบมีสีแดงสีเขียวเนี่ยผมว่าแบรนด์ยุงเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้ผลิตเดียวที่มีสีตอบโจทย์เราแบบนั้นเนาะสำหรับในการในเรื่องของพาร์ทของสวิตช์เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะเป็นปลั๊กด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมีตัวปลั๊กสีใช่ไหมแล้วก็ตัวสวิตช์สีซึ่งอาจจะเข้ากับธีมเราอะไรเงี้ยก็คือจะบอกว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดกำลังมองหาในเรื่องของแบบสวิตช์ไฟตรงนี้อยากจะได้สวิตช์ไฟสีเดียวกันกับตัวงานดีไซน์เนี่ยก็ให้ลองเข้ามาดูที่ทางของยุงได้เลยเพราะว่ามันก็จะมีตอบโจทย์มากๆเรื่องของสีสันที่มันมีหลากหลายมากๆนะฮะมีมากกว่า63เฉดสีเลยใช่ค่ะสุดยอดเลยครับต่อมาตอนนี้เราได้รู้แล้วนะว่ามันมีความพรีเมียมยังไงดีไซน์เป็นยังไงเนาะคำถามที่คิดว่าผู้ชมมีคำถามอยู่ในหัวคือว่าเลนส์ราคาประมาณเท่าไหร่ครับยกตัวอย่างก็สวิตช์1 อันแล้วกันอะไรเงี้ยประมาณสวิตช์1 อันถ้าเป็นสีขาวเลยนะคะของเราเนี่ยเมดอินเยอรมันทุกชิ้นนะคะก็เริ่มต้นแค่490 บาทเท่านั้นเลยราคาดีมากๆเลยนะครับแล้วส่วนถ้าเป็นโลหะอะไรพวกนี้เป็นแบบพวกสแตนเลสใช่ไหมเพราะว่าที่นี่ก็จะมีทั้งบลัสทั้งอะไรพวกนี้ใช่ไหมนอกจากพลาสติกเนาะอันนี้ถ้าเกิดเป็นพวกเมทัลอะไรพวกนี้มันราคาอยู่ประมาณเริ่มต้นที่1,000 กลางแต่ว่าวัสดุเราเนี่ยเป็นวัสดุอย่างอลูมิเนียมก็จะเป็นอลูมิเนียมแท้เลยทั้งชิ้นแล้วก็สแตนเลสก็เป็นสแตนเลสทั้งชิ้นเลยนะคะแล้วก็เมดอินเยอรมันทั้งหมดเลยใช่แล้วคำถามคือว่าสมมติว่าเราเลือกใช้เป็นสแตนเลสอะไรพวกนี้ฮะเวลาไปกดมันจะมีแบบลีกนะไฟรั่วไฟอะไรพวกนี้คือไฟดูดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมีจี๊ดๆไหมฮะอันนี้ไม่มีค่ะเพราะว่าเราจะมีตัวฉนวนที่เป็นพลาสติกเพราะว่าตัวไส้เราเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดแล้วก็ผสมกับโลหะแล้วก็มีตัวกันพลาสติกให้ในก่อนที่จะปิดฝาครอบที่เป็นตัวอลูมิเนียมหรือว่าเป็นสแตนเลสก็คือว่าเซฟตี้แน่นอนเรื่องนี้นะครับเซฟตี้แน่นอนเพราะว่าเยอรมันค่อนข้างคอนเซิร์นเรื่องดีเทลพวกนี้มากใช่ครับผมช่วยอธิบายรายละเอียดเจาะลึกนิดนึงเกี่ยวกับสินค้าใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวขึ้นมาก็คือตัวยุงโฮมนั่นเองนะฮะ
ได้เลยค่ะอันนี้เป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในเยอรมันแล้วเราก็เพิ่งได้นำเข้ามาประเทศไทยเลยนะคะก็มีอดัมนี่แหละเพิ่งได้นำเข้าไปในหลายๆโปรเจกต์เป็นเจ้าแรกเลยนะคะก็อันนี้ข้อดีของตัวยุงโฮมเรานะคะก็คือเราจากที่เราที่คุณป๊อบแจ้งมาก่อนหน้านี้ใช้เป็นของซิกปี้หลายๆอย่างที่เป็นของอาจจะเป็นของประเทศจีนหรือว่าหลายๆประเทศเนี่ยอาจจะไม่มีความเสถียรซึ่งยุงโฮมเนี่ยเราออกมาเนี่ยเป็นไวเลสสวิตช์ก็คืออาจจะใช้แค่สายที่เป็นไลน์กับนิวตันปกติมีสวิตช์ทั่วไปใช้เลยแล้วก็สามารถคอนเนคให้กับแอปให้บ้านเขาหรือว่าไฟเขาสมาร์ทได้เลยนะคะก็นี่เป็นคอนเซปต์แล้วคอนเซปต์ของรูมโฮมเราเนี่ยเราจะใช้บลูทูธซึ่งความเสถียรเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงมากเพราะว่าเราไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตในบ้านเลยหรือว่าโทรศัพท์เราไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็ได้ก็สามารถโหลดแอปยุงโฮมนี่สามารถโหลดฟรีได้เลยนะคะก็โหลดปุ๊บแล้วก็แค่คอนเนคกับสวิตช์ที่เป็นยุงโฮมได้แล้วก็สามารถคอนเนคได้เลยก็คือถ้าอธิบายคร่าวๆง่ายๆเนี่ยทางของยุงโฮมเนี่ยใช้เป็นเบสเขาเรียกว่าเป็นบลูทูธเบสนั่นเองใช่ไหมเป็นแบบเมชใช่ไหมใช่เป็นแบบเมชบลูทูธก็คือมันจะได้เรื่องของ security ด้วยที่ไม่สามารถแบบว่าแฮ็ก Wi-Fi อะไรเข้ามาใช่ไหมเป็นระบบปิดซึ่งสามารถที่จะถ้าเกิดเราจะขอเข้ามาใช้ต้องมีการขอ permission ต้องมีการ pairing กันใช่ไหมฮะใช่ต้องให้เป็นอย่าง owner หรือว่าเป็นเจ้าของที่ connect คนแรกเป็นคนให้ permission เข้าไปซึ่งอีกอย่างหนึ่งเลยคือในการ connect เนี่ยเราก็ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวในการเชื่อมต่อได้เลยซึ่งหลักๆส่วนใหญ่จะเชื่อมต่อในการควบคุมไฟควบคุมม่านนะคะแล้วควบคุมแอร์หรือเครื่องปรับอากาศก็ข้อดีของตัวคำว่าสมาร์ทเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมุมมองในเรื่องของ end user เนอะกลับเข้ามาที่บ้านเราสามารถที่จะใช้ voice control ได้แบบam home อะไรพวกนี้สั่งผ่าน Alexa อะไรได้ถูกไหมฮะแล้วก็ให้แบบเปิดปิดไฟ set lighting good night อะไรพวกนี้ได้หมดเลยก็เพื่อความสะดวกสบายกับบ้านในยุคสมัยปี 2024 นะฮะพอฟังแบบนี้นะครับก็มีคำถามขึ้นมาทันทีนะว่ามันดูแอดวานซ์มากเลยอ่ะมันใช้ยากไหมครับถ้าที่บ้านนี้ผู้ใหญ่อะไรคุณพ่อคุณแม่นี่จะลำบากไหมฮะข้อนั้นเราได้คิดกันมาเรียบร้อยแหละอันนั้นเราจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยที่อาจจะไม่สะดวกในการใช้แอปพลิเคชันนะคะแล้วก็มีสวิตช์อันหนึ่งที่เป็นสวิตช์แบตเตอรี่เป็นไวเลสเลยคล้ายๆรีโมทเราสามารถเซตอัพซีนหรือว่าเซตอัพโหมดต่างๆอย่างเช่นอาจจะเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่ห้องนั้นให้ท่านกดปุ่มเดียวที่หัวเตียงให้ทุกอย่างปิดในห้องท่านได้เลยแล้วก็รีโมททีวีเลยใช่ประมาณนั้นเลยซึ่งผู้สูงอายุเขาค่อนข้างชินกับการใช้เวอร์ชันนั้นอยู่แล้วมันจะมีปัญหาจุกจิกแบบว่าสมมติว่าแอปมันค้างมันอะไรต้องเมนเทนแนนซ์ต้องเรียกช่างอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะไอ้ระบบไม่มีเลยอันนี้เราออกแบบมาเพื่อที่จะเป็นเซอร์วิสเลสถ้าเรียกง่ายๆก็คือเราไม่อยากให้ทางเจ้าของบ้านหรือว่าในการติดตั้งเนี่ยยุ่งยากเลยก็คือถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งเนี่ยช่างทั่วไปทำงานได้เลยหรือว่าในเรื่องของการเซตอัพเจ้าของบ้านเซตอัพเองได้เลยนะคะแล้วก็แค่คอนเนคแค่โทรศัพท์มีบลูทูธพอเซตอัพได้เลยแล้วก็เปลี่ยนซีนเป็นอะไรไม่ต้องเรียกช่างเพิ่มเติมมาเลยนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าใช้มือถือ iPhone เป็นอ่ะใช้งานเป็นแน่ๆใช่หรือว่า Android ก็ได้หมดเลย Samsung ก็โหลดแอปฟรีได้ใช้ได้เหมือนกันใช่ครับท่านใดสะดวกคนละโมเดลกันใช่โอ้เยี่ยมมากๆเลยนะครับสมมตินะครับถ้าเกิดว่าบ้านเรามันเกิด loss อินเทอร์เน็ตขึ้นมาอะไรเงี้ยเราจะสามารถใช้งานได้อยู่ในระบบสมาร์ทโฮมอันนี้เป็นคำถามที่พบบ่อยเลยใช่อันนี้เราเข้าใจว่าแบบเวลาเราใช้อินเทอร์เน็ตบางทีมีช่วงฝนตกหนักในประเทศไทยเนอะมันอาจจะมีอินเทอร์เน็ตดาวได้บ้างบางช่วงซึ่งอันเนี้ยเราได้คิดค้นมาแล้วก็คือเราตอบโจทย์โดยที่ว่าทำไมเราถึงใช้บลูทูธเพราะบลูทูธไม่มีทางดาวแน่นอนโทรศัพท์เรามีบลูทูธเราสามารถคอนเนคสวิตช์ที่บ้านเราได้เพราะสวิตช์เราจะมีบลูทูธในตัวก็ไม่ต้องกังวลว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะใช่ค่ะสามารถคอนเนคได้ทันทีสุดท้ายนะครับอยากจะให้คุณพาวนะครับช่วยฝากอะไรถึงแฟนๆอดัมหน่อยครับค่ะก็เบื้องต้นอยากจะฝากอดัมนะคะเป็นพาร์ทเนอร์อย่างเป็นทางการของยุงประเทศไทยแล้วก็โชว์รูมแห่งนี้ก็คือเป็นโชว์รูมของบริษัทยุงประเทศไทยเลยนะคะอยู่ที่ย่านสาทรติดกับ BTS สุรศักดิ์ที่ตึกไทย CC นะคะขึ้นมาชั้น 14 ได้เลยหรือว่าจะสะดวกไปที่โชว์รูมของอดัมนะคะที่ CDC ก็ได้เลยค่ะตามสะดวกเลยค่ะสุดท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณทางคุณพราวนะครับแล้วก็ทางยุงไทยแลนด์นะฮะที่ให้โอกาสเรามาวิสิตที่ยุงไทยแลนด์ที่นี่นั่นเองนะครับสำหรับ EP นี้ผมและคุณพราวก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมและขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ